ของตัวน้องด้วงกวางนะครับตัวอ่อนของน้องด้วงกวางซึ่งมีอายุ2 เดือนครึ่งก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้เรียกว่าขนาด L3 นะครับเรื่อยนะครับทั้งลำตัวของเขาและขนาดนะครับ L2 ก็จะมีขนาดเล็กกว่า L3 นะครับซึ่งกระโหลกเนาะกระโหลก L3 จะใหญ่กว่า L2 นะครับสังเกตดูขนเห็นปะตัวนี้ใกล้จะแปลงร่างแล้วเนี่ยขนทองๆแบบนี้นะใกล้จะแปลงร่างเป็นตัวนี้นะครับเนาะเขาเรียกว่ามีความหยาบนะครับเนาะมีความหยาบมีความสากแล้วเป็น L3 นะครับเนาะ L2 กว่า L2 ครึ่ง โอเคอีกตัวหนึ่งตัวนี้กำลังลอกคราบเลยนะกำลังถอดเสื้อผ้านะนี่กำลังถอดเสื้อผ้าเลยไหมหัวเริ่มโตแล้วไอตัวนี้แหละจะขยับไอตัวนี้จะขยับเห็นไหมจะขยับจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้นี่โอเคครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอใหม่นะครับสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับการเพาะเลี้ยงน้องด้วงกวางนะครับผมโอเค